ไปเก็บผักหอมปีกันจ้าอันนี้ผักหอมปีนะคะก่อนสิไปเก็บผักหอมปีก็มาซองเมืองผักขาก่อนพอได้กินกับตำบักฮงแสบขนาดเด้อนี่ของดีตำบักฮงบอกเลยสุดยอดหันมาทางซ้ายวันนี้กระสีพ่อต้นมะรุ่มนะคะคุณแม่ก็จะปลูกเอาไว้ถาใส่หนึ่งป่าอันนี้ดอกจนเป็นดอกแล้วมันเถาแน่แล้วบ่ได้เก็บไปหนึ่งป่าใส่หนึ่งป่าจ้าเถื่อมาบัดนี้ได้เวลามาเก็บผักหอมปีกันจ้ามื้อนี้เมนูของเฮาก็สิเป็นซุปเปอร์ตีนไก่เฮาก็สิมาเก็บผักหอมปีอยู่สวนเฮานี่ล่ะไปใส่กับข้าวเฮานะคะไปกันจ้า